but we published 6 and another 8 series. So we are making many Conans, and not only Conans, but also we published many books, about 70 books. This is Galileo workshop published, and in the books, more than 1,400 experiments we showed. หนังสือของโคนันก็มีอยู่ 70 เล่มนะครับก็มีการทดลองที่เขาคิดขึ้นมาเองเนี่ย 1,400 การทดลองแล้วก็การทดลองทั้งหลายที่อยู่ในโคนันเนี่ยก็ออกอยู่ในรายการทีวีญี่ปุ่นนะทุกเดือนนะเป็นรายการทีวีที่จัดโดย Galileo Workshop ก็เป็นกิจกรรมที่พวกครูวิทยาศาสตร์ที่สร้างสรรค์ทั้งหลายเนี่ยมาร่วมกันแล้วก็เราเรียกว่า Galileo Workshop and this year Nobel Prize in Physics 3 Japanese was awarded and the famous person is Shoji Nakamura, and 3 persons are invention of efficient blue light emitting diodes, and Nakamura enabled bright and energy saving white light sources. That is his success, and Shuji Nakamura gets 8 million settlement from former employer Nichiya for blue spectrum breakthrough technology. ก็มีนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นได้รับรางวัลโนเบล3 คนนะปีนี้ในการที่ผลิตไดโอดเปล่งแสงสีน้ำเงินซึ่งจะให้ความสว่างสูงมากแล้วก็เป็นการประหยัดพลังงานที่เราใช้กันทุกวันนี้แล้วก็นากามุระนี่ก็ได้รับ เงินนะฮะ8 ล้านUS ดอลลาร์สำหรับที่จะมาพัฒนาเกี่ยวกับไดโอดสีน้ำเงินนี่คือรายชื่อของนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นที่ได้รับรางวัลโนเบล and this is the winner of Japanese Nobel Prize, and in sciences 19 winners. I think this is a very these 10 years winners numbers are bigger and bigger. ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นได้รับรางวัลโนเบลมากขึ้นเรื่อยๆ And then next I will show you the experiment, and at first probably you know how to make the rainbow, and using the prism and using the prism you can make our rainbow colors. ก็จะสาธิตการทดลองอย่างง่ายๆโดยใช้พิซึมนะครับทำลูกกินน้ำผมไม่ทราบเสียงเพลงมาจากไหนช่วยปิดด้วยนะครับ But many children or students don't have prism at home, so I will show you เด็กสามารถทำลูกกินน้ำได้เองที่บ้าน how do a rainbow you can make at home. That is this using a transparent
square container filled with water. This one, ใช้พลาสติกนะฮะภาชนะพลาสติกใสนะครับใส่น้ำธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วก็จะให้แสงสีขาวผ่านให้เกิดการหักเห then and ครับช่วยปิดไฟให้หน่อยนะครับครับก็ใช้ไฟฉายสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยส่องเข้าไปในภาชนะใส่น้ำใสก็อาจจะมี แว่นขยายช่วยปรับโฟกัสสักนิดหนึ่งนะครับฉายไปที่ฉากก็จะเห็นว่าแสงสีขาวนั้นน่ะประกอบด้วยแสง สีต่างๆออกเป็นสีรุ้ง here the rainbow and it's very easy and everyone can make a rainbow at home. And next, I will gather this rainbow using this. This is a mirror. เราเห็นภาพนิดเดียวนี่ก็เป็นกระจกนะครับก็จะสะท้อนนะให้ดูบนเพดานนะฮะ Excuse me. ถ้าปิดไฟให้มืดเลยปิดไฟให้มืดหมดเลยครับนะคือตรงนี้เนี่ยฉากมาถึงนี้เห็นนิดเดียวระยะทางมันน้อยนี่ถ้าต้องการเห็นภาพใหญ่ๆก็ต้องใช้ระยะทางในการสะท้อนแสงมากขึ้นเราก็จะเห็นไปที่ And correct. Then it becomes white. เราจะเห็นเห็นไหมเป็นสีลุ้ง And using the mirror, but not the glass one, plastic เราจะใช้พลาสติกก็ได้นะครับถ้าไม่มีกระจกก็จะพลาสติกสะท้อนนะก็จะถ้าเป็นระยะทางไกลขึ้นก็จะเห็น ภาพใหญ่ขึ้นครับ Then you can easily gather the rainbow light. ก็สามารถทำต้องกินน้ำได้ง่ายๆครับ Okay. Okay. Then and next, you can make white using all the rainbow colors, but only 3 colors you can make white. And normally, it's not so easy to use the torch なんだっけ light torch light torch and ก็สามารถสร้างแสงสีขาวได้จากสี3แม่สี3สีคือแดงเขียวน้ำเงินซึ่งปกติแล้วเนี่ยสีแดงสีเขียวน้ำเงินเนี่ยมันหายากวิธีการก็คือใช้ไฟฉาย3อันสีขาวใช้แสงสีขาวแต่ว่ามีฟิลเตอร์นะครับหรือแผ่นกรองแสงช่วย And this one, here is the lens, and also here. มีไฟฉายแล้วก็มีเลนส์อยู่ตรง Here ปลา is ย lens, and also here lens. มีเลนส์2ตัวนะเพื่อทำให้ลำแสงเนี่ยเป็นลำแสงพุ่งตรง And
นี่เป็นแสงสีแดงว่าปิดไฟด้วยครับวิ่งเข้าวิ่งออกอันนี้ก็เป็นไฟฉายสีขาวที่มีแผ่นกรองแสงสีแดงครับอันนี้เป็นแสงสีน้ำเงินนะเห็นว่าตัดกันจะเห็นว่าเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็มีสีเขียวตัดกันนะครับมันก็จะเป็นช่อง7 สีนะครับนะครับ like this center ตรงกลางจะเป็นสีขาวนะฮะแล้วทีนี้แล้วแต่ว่าความเข้มของแต่ละแสงสีนะครับถ้าเข้มพอๆกันก็จะได้สีขาวนะ okay so center will be white ตรงกลางเซนเตอร์นะจะเป็นสีขาวนะครับก็กระดาษที่กั้นให้แสงออกมาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นภาษาเคมีอาจจะหาซื้อลำบากหน่อยบอกซื้อกระดาษเซลโลเฟนเนี่ยนะเซลโลเฟนสีแดงมันอาจจะหายากถ้าไปที่ร้านเครื่องเขียนบอกซื้อกระดาษแก้วนะจะง่ายกว่านะครับอันนี้ก็มีแผ่นกรองแสงนะฮะอาจารย์ก็ใช้แผ่นใสเนี่ยใช้สีใช้ไฟฉายสีขาวแล้วก็มีแผ่นกรองแสงที่ทำเป็นวงๆนะครับ3 สี next one is this red and green and blue but you cannot look whole at once เพราะฉะนั้นแสงที่ผ่านไฟฟิลเตอร์สีเขียวก็จะเป็นสีเขียวแสงขาวผ่านน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินแสงแดงก็เป็นน้ำเงินนี่ถ้าหากเราหมุนวงล้อเนี่ยนะตาเรารับแสงแล้วมันก็จะผสมสีกันกลายเป็นสีขาวนะครับนี่สีเขียวนะแผ่นแสงสีขาวผ่านฟิลเตอร์เขียวน้ำเงินแดงนี่แล้วหมุนเร็วๆนะก็จะกลายเป็นสีขาวนะฮะก็เป็นการผสมสีนี่ในตาของเราเนี่ยก็จะจำภาพนั้นไว้แล้วก็จะมีภาพสีอื่นเข้ามารวมกัน นี่เป็นการพิสูจน์ว่าแสงแม่สีของแสง3 สีนั้นรวมกันได้สีขาว This is light comes in your eyes and information is going to the brain and the brain think are now coming red, green and blue but your brain connects and combine the colors in your brain and decides this is white มีแสงสีแดงเข้ามาจะผ่านสายตาและผ่านสู่สมองใช้เวลาจำนวนหนึ่งแล้วก็สมองก็จะเก็บข้อมูลไว้ช่วงสั้นๆแล้วพอดีมีสีอื่นเข้ามาอีกมันก็จะเป็นสีที่ซ้อนทับกันอีกสีนึงเข้ามาเหมือน3 สีที่มันซ้อนทับกันในสมองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ทับกันอยู่มันสมองก็จะตีความว่าเป็นสีขาว and this is the crater in the moon อันนี้เป็นภาพหลุมบนดวงจันทร์นะฮะเป็นเรื่องของภาพดวงตา this photo upside down then crater is at first like this but now you can see ภาพที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นหลุมดวงจันทร์นะเป็นหลุมนะนี่พอเรากลับภาพนะจากหัวทิ่มหัวกลับปุ๊บเนี่ยไอ้หลุมที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะกลายเป็นภูเขาขึ้นมานะภาพมันจะตรงกันข้าม
นี่เป็นภาพลวงตานะฮะยายอาจจะไม่ค่อยชอบ Normally, your brain needs to decide very quickly. So, no, normal field or light comes upside from upside. So, you decide light comes upside, but upside down, then your decide is changed. เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเราเห็นเป็นหลุมก่อนตาก็รับข้อมูลว่ามันเป็นหลุมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าที่มันเป็นหลุมเพราะมีแสงเข้ามามีเงาเข้ามาจากข้างบนนี่พอเรากลับภาพปุ๊บเนี่ยนะทั้งที่ภาพเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นภาพตรงกันข้ามนี่สมองเนี่ยมันก็จะถูกหลอกบอกเฮ้ยตรงข้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่แสงมาด้านหนึ่งก็กลายเป็นฝั่งตรงข้ามมาจากที่มันหลุมก็กลายเป็นนูนขึ้นมาก็มีการทดลองอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำเล่นเองได้ก็คือพื้นทรายที่มีลักษณะที่เป็นนูนนี่นะตัวนูนขึ้นมานะครับก็ใช้ภาชนะหรืออะไรก็ตาม This one is Science magazine Newton, นี่เป็น and every month I'm editing this. ก็เป็นวารสารนิวตันนะของญี่ปุ่นออกแต่ละเดือนก็เป็นบรรณาธิการวารสารนิวตันของญี่ปุ่นนะเป็นการทดลองที่น่าสนใจ And this is coming up. เป็นภาพนูนนะเป็นภาพนูนออกมาพอเรากลับหัวทิ่มปุ๊บมันจะเป็นหลุมลงไปนะครับ And next, spoon. That is the same, but upside down. ช้อนคันเดียวกันนะฮะเป็นหลุมแต่ถ้ากลับภาพปุ๊บ นะมันจะเป็นนูนขึ้นมา So you can easily find anywhere. This is the crater illusion. นี่ก็ crater คือภาพลวงตาที่เป็นหลุมถ้าใครต้องการให้อะไรมันนูนเนี่ยก็ใช้วิธีกลับเอาแล้วกันนะฮะมันก็จะนูนออกมา And even picked up the only illusion, even the supercomputer cannot imitate the human brain. สมองมนุษย์เนี่ยมีความละเอียดอ่อนมากเห็นปุ๊บนี่นะมันสามารถแยกอะไรได้แต่คอมพิวเตอร์แยกไม่ออกเพราะมันเห็นไงก็ตรงๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะทดสอบว่า So มนุษย์ทำหรือคอมพิวเตอร์ทำเนี่ยแยกได้เพราะว่าความละเอียดของสมองมนุษย์ละเอียดกว่าเยอะ your brain has a ultra high function. However, in order to use the advanced features, you must study hard. มันสมองเราเนี่ยนะมันจะมีฟังก์ชันที่ทำงานอย่างรวดเร็วมากนะเพราะฉะนั้นในการศึกษาอะไรทุกอย่างเนี่ยคุณจะต้องศึกษาอย่างละเอียดนานหน่อยเพราะว่าบางทีมันถูกหลอกตัดสินใจปุ๊บไปอีกทางนึงแล้ว And then next, why Japan can win a lot of scientific Nobel Prize? นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นจึงได้รับรางวัลโนเบลเยอะ I get question of why Japan can win scientific Nobel Prize a lot in Asian countries. ทำไมญี่ปุ่นในประเทศในแถบเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นจึงมีนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลเยอะนี่เป็นคำถาม Why did Japan succeeded to improve education, research as well as theoretical research? There is no well-established theory about the background of this improvement. ทำไมญี่ปุ่นจึงประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาและการวิจัยทางด้านทฤษฎีไม่มีทฤษฎีอะไรที่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนในเรื่องนี้ And แต่ this is the country ranking of
research and development expenses. This is OECD one. And first is USA, second China, three Japan, four Germany, and five Korea. ก็นี่เป็นตัวเลขที่บอกให้เห็นแต่จัดลำดับว่าประเทศไหนใช้เงินในการวิจัยมากน้อยแค่ไหนนะอเมริกาที่หนึ่งจีนที่สอง And these five is this is the total of OECD and about 92%. เงินที่ใช้งานวิจัยสูงมากนะจะเรียกตามระดับนี่ผมลองไปทำใหม่นะครับคือเอาเงินวิจัยทั้งหมดนี่หารด้วยจำนวนประชากรซึ่งตัวนี้เป็นบอกว่าชัดปรากฏว่าเยอรมันมาที่หนึ่งญี่ปุ่นมาที่สองนะครับ China and Korea is now not getting a win. They don't have so much winner in Nobel Prizes, but in 85, this is 85, USA and Japan is second but not so big, and Germany and France, and China and this Korea is this time very few, and Nobel Prize is about 20 years or 30 years after, so probably China or Korea will 20 years future, they will get many. ต้นปีแถวๆปี80ขึ้นไปเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยจีนกับเกาหลีเนี่ยยังไม่ค่อยมีนักวิจัยรางวัลโนเบลก็จะมีพวกอเมริกาญี่ปุ่นเยอรมัน3ประเทศนี้ที่นำฝรั่งเศสด้วยแต่ช่วงละ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าจีนกับเกาหลีเนี่ยพุ่งรวดเร็วขึ้นมามากนะและกำลังจะไปขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆAnd historically, Japan is one of the most education-minded countries in the world. Probably not so known, and historically, Japan is one of the most education-minded countries in the world. For example, 105 years ago, the literacy rate of Japan was a top level in the world. Reading and writing are the first step of education. มีหลายจุดที่บอกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความคิดทางการศึกษาเนี่ยสูงมากอันดับหนึ่งของโลกจากตัวอย่าง150 ปีที่แล้วเนี่ยอัตราการรู้หนังสือของคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกการอ่านและการเขียนเนี่ยเป็นก้าวแรกของการศึกษาซึ่งต่างจากคนไทยนะอ่าน7 บรรทัดต่อเดือนนะครับ And that fact proves that Japan already have many potential scientists. After Japan quit its national isolate policy, many books were translated into Japanese. Based on a high literacy rate, Japan succeeded to improve science and mathematics level. เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าญี่ปุ่นมีศักยภาพที่จะมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีศักยภาพสูงหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยหลุดออกมาจากการแยกอ่านคือ isolate policy คือนโยบายแยกตัวมาปรากฏว่าหนังสือต่างๆที่อยู่ในโลกหนังสือดังทั่วโลกเนี่ยได้ถูกแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะก็ทุ่มเงินประมาณ Language is important, does matter when we think a learning population and its level. Study and research become much easier for many people if we could do it by own language. But
of course, this situation can be weak point now. นี่ก็ภาษาที่ใช้ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยภาษาต่างประเทศไม่ค่อยเก่งเขาก็ใช้วิธีแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยหนังสือดีๆก็แปลมันก็สามารถที่จะอ่านหนังสือดีๆได้โดยใช้ภาษาของตัวเองนะครับนั้นด้วยเหตุนี้เองเขาจึงสามารถ ที่จะไปได้เร็วกว่าคนอื่นแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข บางอย่างที่เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน Then next, compare the light bulb. Then I will show you next one. เขาจะแสดงให้เห็นถึงเกี่ยวกับแสงนะครับซึ่งเป็นผลงานที่นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นได้รับรางวัลโนเบลในปีนี้อันนี้เป็นแสงไฟที่เกิดจากไส้หลอด This one is なんだったっけ incandescent light bulb หลอดไฟหลอดไส้ and inside are the filament and please ข้างในมีไส้หลอด At first electricity flow and then filament heated. After that light and infrared goes out. กระแสไฟฟ้าวิ่งไหลผ่านไส้หลอดนะฮะก็พลังงานไฟฟ้านี้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงและพลังงานความร้อนในรูปของอินฟราเรด And yeah これ見てもらった方がいいかな Please use ในถุงที่แจกให้ไปนะครับถุง like this ของการ one ที่แจกให้ไปจะมีแผ่น inside your ใสๆพลาสติกดูเหมือนใสๆนะครับ that is หรือว่าแผ่นเกรดติ้งมีแผ่นดูนะ Do you have science kit? เทออกมาจาก We ที่โต๊ะ also นะครับ use the marble too. So if you lost it Yes. already, please tell me. I will give you the another one. ก็ถ้าลูกแก้วเมื่อกี้เนี่ยใครใช้กิจกรรมแล้วหายไปนี่นะไม่เป็นไรขอให้บอกเขานะครับเขาจะให้ใหม่นะแต่ไม่ต้องขอ2 ลูกนะครับ and using this Yes can I have one set แล้วก็มีแผ่นพลาสติกบางๆนะใสๆเนี่ย เหมือนกับเนี่ยให้ส่องดูกับไฟนะจะเหมือนเห็นมีคล้ายๆสีรุ้งนะครับส่องเนี้ย like this นะครับ and look ส่องกับแสงเนี่ยนะฮะจะมันเป็นสีรุ้งเราเรียกว่าเกรดติ้งแผ่นเกรดติ้งนะครับซึ่งใช้แยกแสง very beautiful and you can see not using the I'm sorry ใช้แผ่นซีดีก็ได้นะครับ then next เห็นยังครับ เห็นนะครับเห็นยัง next one is fluorescent lamp หลอดอีกประเภทหนึ่งเป็นหลอด fluorescence หรือบางทีชาวบ้านเรียกหลอดนีออน at first discharge and then inside ultraviolet and
through the fluorescent substance, light comes up. มีอาศัยการแตกตัวของไอประหลอดที่อยู่ในหลอดนะครับก็จะให้แสงอุลตราไวโอเลตแสงอุลตราไวโอเลตเนี่ยก็จะมาชนกับสารฟลูออเรสเซนซ์ที่เคลือบหลอดอยู่ข้างในก็จะให้แสงสี This ขาวออก one มา is fluorescent. ที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนซ์นะครับ white light เป็นแสงสีขาวที่เกิดจากสารเรืองแสงสารวาล์วแสงที่เคลือบอยู่นะครับถ้าเราใช้แผ่นเกรตติ้งส่องดูก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนสีลุ้งเหมือนกันนะครับ Okay. The next. Next, mix the red, green, and blue fluorescence. Here is the อันนี้ green, red, green, blue. มีสารเรืองแสงสารฟลูออเรสเซนซ์สามสีนะครับสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินเมื่อใช้ไฟสีขาวส่องมันก็จะสว่างดูนะครับมันก็จะเรืองแสงออกมาเป็นสีน้ำเงินถ้าใช้สารเรืองแสงสีน้ำเงินสีเขียว green และสีแดง and red. ถ้าเราเอาสารเรืองแสงสีแดงใส่ลงไปจำนวนหนึ่งเราก็จะเห็นแสงสีแดงถ้าสีเขียวใส่ลงไปผสมกันแดงกับเขียวมันก็จะออกเป็นเหลืองแล้วถ้าเอาสีน้ำเงินใส่ลงไปอีก3สีผสมกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นขาวเห็นไหมทั้งที่สีเริ่มต้นมันจะมี3สีนะครับ So นะครับ probably you can find white, and this is the this light is doing. ครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะสารเรืองแสงที่ฉาบอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันก็จะมี หลายสีออกมาผสมกันนะครับมันก็มีสารเรืองแสงนี่นะแดงออกสีแดงไปชนก็เรืองแสงสีแดงสีเขียวไปชนก็เป็นเรืองแสงสีเขียวสีน้ำเงินก็เป็นสีเขียวสีน้ำเงินนี่เมื่อชนกันแล้วเนี่ย3สีรวมกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแสงสีขาวนี้แสงสีขาวนี้ก็จะประกอบด้วยหลายสีเช่นเดียวกันถ้าใช้เกรดติ้งส่องดูก็จะเห็นเป็นสีคล้ายๆสีรุ้งเหมือนกันก็เช่นเดียวกับการผสมสีฟลูออเรสเซนต์ในถ้วย3ถ้วย And next,ต่อไป mechanism of LED, and at first current goes, then plus and minus and encounter, and next emits the light. So very simple and no heat. ก็เป็นหลักการของสารกิ่งตัวนำเรียกว่าไดโอดเปล่งแสงหรือ LED นะครับ Light Emitting Diode หลักการก็คือว่าเอาสารกึ่งตัวนำ2ตัวเนี่ยโดยการให้ประจุที่ต่างกันสลับกันแล้วเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมันก็จะมีการคายพลังงานออกมาพลังงานไฟฟ้าที่ให้เข้าไปก็จะกลายเป็นพลังงานแสงเปรียบเทียบ If you want to emit the same brightness, incandescent light bulb 100 watt and fluorescent lamp 25 watt and LED is 10 watt. ถ้าเปรียบเทียบความสว่างระหว่างหลอดมีไส้หลอดฟลูออเรสเซนต์กับ LED หรือไดโอดเปล่งแสงเนี่ยที่ความสว่างเท่าๆกัน จะปรากฏว่าหลอดมีไส้เนี่ยใช้ไฟ100วัตต์หลอดฟลูออเรสเซนต์25วัตต์และ LED หรือไดโอดเปล่งแสงใช้เพียง10วัตต์ซึ่งจะใช้พลังงานน้อยกว่าถึง10เท่า
ให้ความสว่างที่เท่ากัน And so blue LED is very important because before that red and green is now used finded, but blue is very difficult. So Nakamura find blue LED, and then you can use any color, white and other colors, and very low cost, low energy, and so they get Nobel Prize. ปกติหลอดไดโอดเป็นแสงสีแดงสีเขียวนี่มีขายทั่วไปราคาถูกอยู่แล้วแต่สีน้ำเงินเนี่ยทำยากมากนากามูระเนี่ยเขาเป็นคนแรกที่สามารถทำหลอดไดโอดเปล่งแสงสีน้ำเงินได้ซึ่งเมื่อทำตรงนี้สำเร็จปุ๊บเนี่ย3 สีผสมกันก็เป็นสีขาวซึ่งสามารถให้แสงสว่างมาก bright light มากและเมื่อทำ3 สีได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะผสมสีอะไรก็ตามได้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะเอาไปทำเป็นจอ LED นะฮะเมื่อก่อนนี้เรามีจอทีวีเล็กๆใช่ไหมใช้หลอดแต่นี้จอขนาดไม้คือมาเนี่ยนะเกิดจากการผสมสีของ3 สีนี่ซึ่งเห็นว่าจอ LED เนี่ยกระจายไปทั่วโลกเลยเป็นมีประโยชน์มากและใช้พลังงานน้อยถึง10 เท่าโดยเหตุนี้เองนะคือมูระกับทีมงานจึงได้รับรางวัลโนเบลในปีนี้ Next. Then how do you think how many graduates from Tokyo University? Tokyo University is the top of Japan, and Japanese winner of Nobel Prize is 19. And how do you think Tokyo University's graduates? นักเรียนนักศึกษาจากที่จบจากโตเกียวยูนิเวอร์ซิตี้เนี่ยนะได้รับรางวัลโนเบลถึง19 คนนะแล้วคิดว่ามาลัยโตเกียวเป็นไงนะครับ More than half? Of course, more than half. Then, ranking, first is Kyoto University, next is Tokyo University, but the same Nagoya is 3. And Tokyo Institute of Technology, Tohoku, Hokkaido, Kobe, Tokushima, and Nagasaki, and total 19. ในนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลของญี่ปุ่น19 คนเนี่ยมาจากมหาลัยแห่งไหนบ้างพบว่าเกียวโตเนี่ยมาที่1นะโตเกียวที่2นาโกย่าแล้วก็เรียงลำดับไปนะครับ แต่ว่าในตัวมหาลัยโตเกียวเนี่ยมีแค่4 คนเท่านั้นเองนะฮะ So I think height of average education level became the background of Nobel winner. And Nobel winner is not equal winner of paper test. โอเคนี่สำคัญมากก็คือว่าการที่เขาได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับการศึกษาโดยเฉลี่ยนะการศึกษาเพื่อมวลชนไม่ใช่ว่าเป็นการศึกษาที่เน้นเฉพาะเด็กเก่ง And first and second Japanese winner after the World War II was chosen from field of the theory regarding elementary particles because that field didn't cost a lot for research. It was easy to come in, and this field became popular after win Nobel Prize in Japan. รางวัลโนเบลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำข้อสอบได้มากเด็กเก่งนะฮะตอนแรกๆนักวิทยาศาสตร์2 คนแรกนี่นะได้รับรางวัลโนเบลจากทฤษฎีเนี่ยเรื่องelementary particle นะครับอันนี้มันไม่ต้องค่าใช้จ่ายมากนะแต่ว่าเป็นเด็กเก่งขึ้นมาเองเหมือนหลังจากนั้นมาเนี่ยแปลว่าคนญี่ปุ่นก็ทุ่มเทไปเรื่องของ elementary particle ในแนวเดียวนั้น
And after World War II, there is a social movement of increased scientists, such as enhancement of compulsory education, the increase in the enrollment rate of high school, and winning of Nobel Prize in Science field accelerated this situation. As a result, many talented young scientists choose small and medium-sized companies. And those small and medium-sized companies with high technology support universities and university research from both sides of the economic and technology, and produce Nobel Prize winner today. นี่สำคัญมากนะก็คือว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมีการเคลื่อนไหวทางสังคมนะฮะมีการเพิ่มจำนวนของนักวิทยาศาสตร์โดยการให้การศึกษาภาคบังคับทุกคนเรียนเท่ากันหมดนะเป็นการศึกษาที่เท่าเทียมกันให้ทุ่มลงไปแล้วนักวิทยาศาสตร์เก่งๆเนี่ยหรือว่าคนที่มีความสามารถเนี่ยแทนที่ไปกระจุกอยู่ในบริษัทใหญ่ๆก็ไปกระจายไปตามบริษัทเล็กๆนะทั้งขนาดเล็กขนาดกลางนะก็จะมีคนที่มีความสามารถซึ่งพวกนี้เป็นคนเก่งๆสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีสูงๆลงไปกระจายทั่วทั้งประเทศเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาคนที่มีความสามารถมาได้รับรางวัลโนเบลได้ Then again experiment, and this one is not only me but also you challenge. At ก็ first, เปิดดูในถุงนะฮะเราก็จะทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจคเตอร์หรือเครื่องฉายภาพเครื่องฉายสไลด์อย่างง่าย มีแผ่นกระดาษที่เป็นฉากนะครับที่เป็นฉากนะครับแล้วก็พับตามรอยประ here, strip of double-sided tape. ตรงกลางแผ่นจะมีเทป2หน้าอยู่เห็นไหมฮะเทป2หน้าพวกปกติพวกนักการเมืองเขาจะชอบใช้นะครับแล้วก็เอาลูกแก้วนะฮะที่แจกให้เมื่อเช้าเนี่ย And put วางลง marble ไปนะครับ and next LED ก็จะมี to แบต the เตอรี่ battery มีแบตเตอรี่ที่เป็นกลมๆแกะออกมาครับทุกคนแกะมาแล้วไม่จะไปดูของเพื่อนแล้วนี่เก็บให้ลูกนะไม่ใช่นะแกะมาเล่นเองนะครับไดโอดเปล่งแสงที่เป็นหลอดขาวๆนี่นะขาไม่เท่ากันขาสั้นกับขายาวให้เอาขายาวแตะขั้วบวกขาสั้นแกะขั้วลบก็จะมีแสงออกมา on the toothpick. Then you can center of the marble. ให้แสงจากไดโอดเปล่งแสงเนี่ยผ่านลูกแก้วตรงกลางเลยนี่ถ้าหากระดับไม่ตรงก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับหลุนนิดนึงนะครับไม้จิ้มฟันที่แจกไปทุกอันยังไม่ได้ใช้นะครับหนุนเพื่อให้แสงในส่องตรงกลางลูกแก้วแล้วก็ไปตกที่ฉากตกที่ฉากนะเราก็จะเห็น And the slide, projection slide. ก็มีแผ่นสไล At ด์อยู่ first, you can read Galileo Science Workshop. Then upside down. มีแผ่นสไลด์เขียนเกี่ยวกับ Galileo Science Workshop ให้ส่องดูนะพอเห็นตัวให้กลับหัวแล้วก็วางไว้หน้าลูกแก้วนะระหว่าง LED กับลูกแก้ววางกลับหัว upside down แล้วก็จะปรากฏภาพบนฉากนะเป็นตัวหนังสือ Galileo Workshop ถ้าไม่ชัดก็ปรับระยะนะปรับโฟกัสเห็นหรือยังครับอุปกรณ์ที่ใช้นอกจากอันนี้แล้วก็ยังมีรอยหยักของสมองด้วยนะฮะ
うん。じゃあこっちに戻そうか。Yes, good. Look, very good. Yes, The shape, circle. it's parabola. うん。หลักการนะครับ This is the you are looking is the real image and um, ภาพที่อาจารย์เห็นบนฉากนั้นเป็นภาพจริงนะครับ เป็นภาพจริงนะหัวกลับนะครับ เพราะว่าสไลด์ของเราเนี่ยว่ากลับหัว ที่อาจารย์กำลังทำอยู่เนี่ยก็คือการสร้างภาพ probably junior high school or high school level ฮะ you are สร้างภาพ teaching สร้างภาพกาลิเลโอเวิร์กช็อปเนี่ย and one more experiment is like this อีกการทดลองหนึ่งนะครับ เป็นการทดลองที่เราจะให้ลำแสงเนี่ยวิ่งออกมาเป็นเส้นตรง ในถุงของอาจารย์จะมีหลอดอยู่หลอดหนึ่งเห็นไหมครับเขาให้หลอดอยู่หลอดหนึ่ง これでいいให้เอาหลอดเนี่ยเสียบเข้าไปในไดโอดเปล่งแสง なんかwhen the light emitted from the straw, light is reflected by the marble. Even without the laser pointer, if you use the LED, you can see the path of the light. And, ปกติแล้วถ้าหากว่าหลอด LED เนี่ยมันจะเป็นแสงฟุ้งกระจายออกไปที่เราต้องการทดลองที่มีการให้ลำแสงเป็นลำปกติลำแสงที่เป็นลำเนี่ยเราใช้เลเซอร์พอยเตอร์ทำแต่ว่ามันมีราคาแพงแล้วก็เด็กชอบเล่นไปส่องตากัน วิธีการก็คือใช้ LED เนี่ยแล้วก็หลอดนะมันก็จะนำแสงเป็นเส้นตรงไปได้ แล้วส่องมาในลูกแก้วก็จะเห็นเป็นลำแสงนะครับก็จะเป็นลำก็จะสามารถเห็นว่าโฟกัสอยู่ตรงไหนได้ Average science education level is the key of success in science field, and I think average science education level is very important. Not focused on the special education for gifted students. Education for all students was one of Japanese unique point. And however, this background was only until 20 years ago. And after that, Japan decreased science class in school, and recently government changed that stance and increase it again. But we can't say Japan is a country which focus on science education anymore, and started to focus on special education for gifted students instead of education for all. I'm worrying this situation. อาจารย์ครับฟังทางนี้นักเรียนปรบมือ1 ครั้งปรบมือ2 ครั้งนี่สำคัญมากสำคัญไงเขาบอกว่าการศึกษาของญี่ปุ่นที่ผ่านมานั้นน่ะทำให้ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จเพราะว่า the key success of science เขาเน้นเรื่องการศึกษาเพื่อมวลชนทุกคนเรียนเท่ากันหมดนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดเด่นของญี่ปุ่นในระยะที่ผ่านมาทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเด่นทางการศึกษาและได้รับรางวัลโนเบลขณะนี้นะทั่วโลกเปลี่ยนไปนะครับญี่ปุ่นกำลังจะตกต่ำเพราะว่าญี่ปุ่นเปลี่ยนเป็นแนวนโยบายที่จะสนับสนุนเด็กอัจฉริยะเด็กผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์เหมือนกับบางประเทศที่เน้นสร้างภาพไม่รู้ประเทศไหนนะไม่รู้นะเน้นเรื่องเกี่ยวกับให้เห็นว่าเด็กเก่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเพียงไม่ถึงกี่ 1% นะเขาเป็นห่วงมากเพราะว่าเขาต้องการให้คนในประเทศของเขาเนี่ยมีความรู้เท่าเทียมกันนะและไอ้พวกที่เก่งๆแล้วส่งเสริมมันเก่งมากเด็กเก่งไอ้พวกเนี้ยนะมันก็จะหยิ่งพยองกลับมาแล้วมันก็จะบอกว่าพวกมึงหมาหมดกูนี่เก่งคนเดียวนะไม่รู้ประเทศไหนก็จะมีประเภทนี้นะมีอยู่นะ I think all motivating students should receive high quality and enough amount of education. And enrollment rate of high school in Thailand is 72%, and now Japan is 97%, and university is 47%. And in Japan, 51%, but South Korea is more than 70%. And rate of high school is a little lower, but rate of university is almost same as Japan, I think. And please. เขาบอกว่าอัตราการเข้าเรียนนะระดับโรงเรียนมัธยมนะไฮสคูลเนี่ยของไทยเนี่ย 72% นะที่จากข้อมูลของกระทรวงศึกษานะแล้วเข้าเรียนมหาลัย 47% นะอัตราเนี้ยยังน้อยไปแต่อัตราที่เข้าเรียนมหาลัยเนี่ยเท่ากับญี่ปุ่น And the important point is our aim of education is not only for a small number of gifted students. All motivating students should receive high quality and enough amount of education. From that point of view, I think Japan should learn more from Asian countries. I think we should support each other, especially in education field, more. Each country can effort to create new teaching methods using low-cost, high-tech materials and expanding those methods through this conference. อันนี้สำคัญมากนักเรียนปรบมือ1 ครั้งปรบมือ2 ครั้งปรบมือ3 ครั้งโอเคฟังนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะของการศึกษาญี่ปุ่นที่บอกว่าอย่าไปสนใจชนกลุ่มน้อยที่มันมีความสามารถพิเศษเราต้องให้คนที่มีทั้งประเทศเนี่ยมีความสามารถเท่าเทียมกันอย่าพยายามทำให้คนไทยเฉลี่ยแล้วโง่เท่ากันทั้งประเทศนะจากไม่ใช่ประเทศบางประเทศนะฮะไอ้พวกกลุ่มน้อยเนี่ยไปทุ่มกับมันเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์ต้องทำให้คนเนี่ยเฉลี่ยเท่ากันทั้งประเทศญี่ปุ่นควรจะเรียนจากเพื่อนร่วมชาติในเอเชียแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันจากคนที่ไม่มีความรู้เราต้องช่วยเขาคนที่เก่งมากก็ต้องลดตัวลงมาและแลกเปลี่ยนกันที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องรู้จักใช้ low cost นะของที่ราคาประหยัดแต่ว่าสามารถสอนในหลักการสูงๆได้เหมือนกับการ เหมือนการประชุมครั้งนี้นะครับ Next is final อันนี้สุดยอดนะ เรียกว่าต้องใช้กระไดเลยแหละนะฮะ and this is that chemiluminescences อันนี้อาจารย์ประเจนชัยต้อง and liquid ดูให้ดี this is the liquid A and inside liquid B มีน้ำยา A น้ำยา B นะฮะเป็น chemical luminescence and then switch wait
มีน้ำยา A และน้ำยา B ผสมกันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นดูนะครับ ผสมกันปุ๊บนะสว่างมากเลยเห็นไหมครับ And probably the principle is many teachers know, but this brightness is a very new one, and Japanese small company is challenging this. โดยปกติหลักการเนี่ยทางเคมีใน chemical luminescence เนี่ยทุกคนรู้กันแล้วแต่ว่าในการทำให้เกิดในชั้นเรียนที่มันไบรท์ขนาดเนี้ยยังไม่มีบริษัทของญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งได้ผลิตสารตัวนี้ขึ้นมา Okay. Dangerous. But um, แต่ว่ามันโดนนิ้วแล้วมันจะเนื้อมันจะตายนะฮะ พูดเล่นนะน้ำนี้ดื่มได้นะแต่ว่าดื่มได้ครั้งเดียวนะครับ then this is the end of my อันตรายนะครับอันตรายต้อง thank เช็ด you very much. thank you very much จบแล้วany question